สวัสดีครับวิชาการสร้าง Mixed Reality หรือ MR บทการออกแบบกลไกการทำงานของ Mixed Reality Mixed Reality หรือ MR ลักษณะของ Mixed Reality นะครับมันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับ AR และมีการทำงานลักษณะคล้ายกับ VR นะครับซึ่งการทำงานของ Mixed Reality นี้นะครับก็คือการมองเห็นสภาพแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมจริงซึ่งถูกเพิ่มนะครับเติมตัว 3D หรือข้อมูลต่างๆเข้าไปซ้อนทับกับสภาพแวดล้อมจริงนะครับซึ่งลักษณะคล้ายคลึงกันกับตัว AR แต่นะครับการทำงานของตัว Mixed Reality นั้นนะครับผู้ใช้งานนะครับจะไม่ได้ถือตัว device หรือว่าตัวแท็บเล็ตนะครับส่องไปยังตัวจุดใดจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวการแสดงผลนั้นจะอยู่ติดกับตาของผู้ใช้งานเลยนะครับก็คือจะมีการลักษณะการสวมใส่เหมือนคล้ายๆกันกับตัว virtual reality หรือว่า VR นะครับในการออกแบบนะครับการใช้งานเกี่ยวกับตัว Mixed Reality นั้นนะครับก็คือมีเรื่องของนะครับการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์นะครับเรื่องของมุมมองต่างๆนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับข้อจำกัดของตัว virtual reality ก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงนะครับก็เหมือนกับว่าพอเราใส่ตัวก็อกโก้เข้าไปแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเราวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าตัวที่เราวาร์ปไปเนี่ยนะครับมันจะแสดงผลให้เราเห็นเฉพาะตัวเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์ที่อยู่รายรอบนะครับเราจะไม่มีทางทราบได้เลยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราจะอยู่คนเดียวแล้วเราก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรรอบๆตัวหรือว่าเราจะเดินไปชนอะไรนะครับหรือว่าเดินตกท่อหรืออะไรอย่างนี้เราจะไม่ทราบเลยนะครับตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะของตัว VR นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Mixed Reality นั้นจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับตัว AR นะครับแต่ว่าเราสวมเป็นลักษณะของแว่นใส่ลงไปเท่านั้นนะครับตัวลักษณะของตัว Mixed Reality นะครับหลายๆครั้งนะครับก็คือมีการทำงานเป็นลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันกับตัว AR มากๆนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีเรื่องของการ detect marker ต่างๆนะครับเพื่อที่จะวางตัว object ต่างๆลงไปนะครับซึ่งตัวสิ่งที่เราจะเห็นภาพนั้นนะครับมันก็จะมาจากตัวกล้องนะครับซึ่งเป็นกล้องหลังนะครับส่งจับภาพด้านหลังมานะครับแล้วก็ส่งภาพมาแล้วก็มาบวกเข้ากับเลเยอร์ของตัวอ็อบเจกต์ต่างๆนะครับทำให้ผู้ใช้งานมองเห็นว่าอ็อบเจกต์นั้นวางอยู่ตรงบริเวณนั้นมีลักษณะเหมือนกับ AR เลยนะครับแต่ว่าก็คือมีการใช้ตัวมาร์กเกอร์เข้าไปเสริมเพื่อที่จะระบุตำแหน่งต่างๆในการวางตัวมาร์กเกอร์ลงไปนะครับลักษณะของตัว markerless ก็เช่นกันนะครับก็คือจะมีลักษณะของการวางตารางนะครับเป็นเลเยอร์ขึ้นไปก่อนที่เราจะวางตัว object เข้าไปนะครับซึ่งลักษณะของการวางเลเยอร์ต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเอาความรู้จากตัวการพัฒนา AR นะครับมาปรับใช้นั่นเองนะครับการออกแบบนะครับเพื่อรับการปฏิสัมพันธ์นะครับเราจะใช้วิธีการ2แบบใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องของการใช้ฮาร์ดแวร์เสริมและก็การไม่ใช้ฮาร์ดแวร์เสริมการใช้ฮาร์ดแวร์เสริมกับการไม่ใช้ฮาร์ดแวร์เสริมมันต่างกันอย่างไรนะครับลักษณะของการใช้ฮาร์ดแวร์เสริมเราก็จะเป็นพวกจอยสติ๊กนะครับเป็นเรื่องของตัวคาทาหรือว่าเซนเซอร์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำการให้ตัวโมชั่นต่างๆมันปรากฏลงบน
ตัวdetect นะครับซึ่งสามารถที่จะมองเห็นได้ แต่ถ้าหากว่าในการใช้นะครับแบบไม่ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับก็คือไม่ใช้ฮาร์ดแวร์เสริมเลยโดยปกติแล้วนะครับจะเป็นเลือกลักษณะของการ detect มือนะครับลักษณะของมือนะครับว่ามือทำงานแบบไหนนะครับมีลักษณะของการเคลื่อนที่ของนิ้วหรือว่ามีลักษณะการวางนิ้วอย่างไรนะครับมีการลากนิ้วอย่างไรลากมืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่เราใช้มือแทนนะครับเรามาดูนะครับการใช้ฮาร์ดแวร์นะครับการให้ฮาร์ดแวร์เสริมตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกรีโมทคอนโทรลนะครับจอยสติ๊กนะครับท่านจะเห็นว่าตัวรีโมทคอนโทรลนะครับจอยสติ๊กพวกนี้นะครับก็จะมีตัวเซนเซอร์นะครับเป็นจุดๆนะครับเป็นลักษณะเป็นกลมๆนะครับแล้วก็จะมีเซนเซอร์เป็นจุดๆเนี่ยวางหลายรอบซึ่งเซนเซอร์แต่ละจุดเนี่ยนะครับมันจะให้แสงนะครับลักษณะของอินฟราเรดที่มีความถี่แตกต่างกันนะครับมันจะสามารถที่จะ detect ได้นะครับว่าลักษณะของการวางตัวเซนเซอร์นะครับมันจะมีลักษณะการวางเซนเซอร์แบบไหนนะครับซึ่งลักษณะของการวางเซนเซอร์มันก็จะเอาไปแปลเป็นความหมายนะครับมีการตีความลงไปว่าการใช้งานนะครับตอนนี้นะครับ user ชี้ไปทางไหนหรือว่า user นะครับมีการวาดหรือว่ามีการกดนะครับกดปุ่มหรือวางมืออย่างไรนะครับวาดแขนอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวพวกremote control joystick พวกนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัว wireless ต่างๆนะครับซึ่งตัวพวกนี้เองก็จะส่วนใหญ่ก็จะ connect ด้วยสัญญาณบลูทูธนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีการส่งสัญญาณบลูทูธไปยังตัวรับนะครับซึ่งตัวรับนั้นอาจจะเป็นตัวรับที่อยู่บนตัว mobile device หรือว่าเป็นตัวรับที่อยู่บนตัว PC เลยก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดใดๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่ก็คือราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับในการที่ใช้งานตัวพวกนี้อยู่นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับแบบไม่ใช้ฮาร์ดแวร์เสริมนะครับก็คือมีเรื่องของการวางลักษณะมือนะครับแล้วก็การใช้นิ้วในการควบคุมคอนโทรลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวิธีการใช้งานประเภทนี้ก็จะต้องให้ตัว mobile device นะครับหรือว่ากล้องเนี่ยมองเห็นมือด้วยถ้าหากว่ากล้องมองไม่เห็นมือมันก็จะไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าตอนนี้ลักษณะของมือหรือว่าการคอนโทรลควบคุมนะครับมีลักษณะแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการใช้มือนะครับหรือว่านิ้วนะครับในการควบคุมคอนโทรลตัว MR นะครับอ็อบเจกต์ต่างๆที่อยู่ภายในนั้นก็ต้องมองให้เห็นนิ้วด้วยนะครับลักษณะของการวางนิ้วนะครับการวางมือการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับโดยปกติแล้วการตรวจจับนะครับมันก็จะเป็นการตรวจจับลักษณะของนิ้วนะครับการวางของมือนะครับแล้วก็ลักษณะท่าทางต่างๆนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับก็จะมีเป็นแมนนวลออกมานะครับส่วนใหญ่แล้วนักพัฒนาMR ก็จะมีแมนนวลออกมาว่าลักษณะการวางมือแบบไหนการวางนิ้วแบบไหนจะเป็นลักษณะคำสั่งนะครับเฉพาะไปนะครับแต่โดยปกติแล้วคำสั่งที่เป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับไม่ใช่ว่าประมาณว่าให้เลื่อนให้ขยายอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นคำสั่งที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับในการเลือกในการขยายในการเลื่อนนะครับในการมีปฏิสัมพันธ์ปกตินะครับก็จะมีลักษณะของรูปแบบนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกันยกเว้นแต่ว่าเราไปทำการคอนฟิกเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะได้คำสั่งอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับทั้งนิ้วแล้วก็มือนะครับเราก็จะต้องอยู่ภายใต้การมองเห็นของตัวกล้องนะครับเพื่อที่จะให้รับรู้ได้ว่าลักษณะของการเคลื่อนไหวนั้นเป็นรูปแบบใดนะครับ
นะครับตัวลักษณะของการตรวจจับมือแล้วก็นิ้วนะครับโดยปกติแล้วอย่างที่เรียนว่ากล้องนะครับจะต้องมองเห็นมือนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลักษณะของการมองเห็นมือนะครับก็จะเป็นเราจะใช้ตัว Leap Motion นะครับซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็แม่นยำนะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำในปัจจุบันแต่ว่าข้อเสียก็คือลักษณะของระยะทางนะครับก็คือมันจะdetect ได้ในระยะที่ไม่ไกลนักนะครับก็คือไม่เกินนะครับฟุตครึ่งนะครับเพราะนั้นก็จะอยู่ระยะก็จะอยู่ประมาณจากหน้าไปถึงมือนะครับก็คือเราอยู่เหยียดแขนไปสุดมือก็จะพอดีนะครับอันนี้ก็จะไม่ไกลเกินกว่านี้นะครับเพราะนั้นแล้วการใช้ Deep Motion นะครับตัวนี้ก็จะทำให้การใช้งาน VR นั้นมีความเสถียรนะครับแล้วก็มีใช้ง่ายขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับตัว Leap Motion เองนะครับก็เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งถ้าหากเราใช้งานนะครับเรื่องของการใช้งาน Leap Motion นะครับก็จะเป็นเรื่องต่างของการใช้เครื่องมือนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ใช้เครื่องมือเลยนะครับเราจะใช้เรื่องของ Image Processing นะครับเรื่องของการตรวจจับลักษณะของมือแทนไอตัว Leap Motion ตัวนี้นะครับขอบคุณครับ